สวัสดีครับวันนี้คิมไทยบิดรีวิวยางกลับมาอีกครั้งนะครับกับ Bridgestone นะครับรุ่นนี้เลยครับ Ecopia HL 001ครับตัวนี้นะครับ Ecopia ของ Bridgestone เนี่ยจริงๆก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ย Bridgestone เนี่ยเขาพยายามที่จะโฟกัสเรื่องนี้มากนะครับเรื่องรักโลกนะครับ Ecopia ยางตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติหลักๆก็คือเรื่องของประหยัดพลังงานนะครับแล้วก็สึกช้าเพื่อที่จะใช้งานได้นานที่สุดเพื่อที่จะรักโลกมากที่สุดนะครับผมยาง Bridgestone Ecopia HL 001รุ่นนี้เนี่ยมียางตั้งแต่ขอบ16อย่าง215/656นะครับขึ้นไปถึงขอบ20อย่าง265/50/20นะครับเรียไล่ลายทางนะครับมีทุกไซส์นะครับครอบคลุมแบรนด์รถทุกๆยี่ห้อนะครับไอพวกยางไซส์ตลาด245/70/16นะครับ265/657 265/70/16นะครับ265/60/18หรือว่าจะเป็นไซส์พวกรถตู้215/70/16หรือว่าจะเป็นรถอย่างCRV 225/657พวกนี้เนี่ยรุ่น Bridgestone HL 001เนี่ยมีทำหมดทุกๆไซส์นะครับเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเฮ้ย Bridgestone มันต้องเป็นยางรุ่น Dueler นี่ใช่ไหมอย่างเช่นแบบ Dueler 684 Dueler 840 Dueler 689อะไรทำนองพวกนั้นแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะคนละเซกเมนต์กันเพราะว่าอย่าง Dueler พวกกลุ่ม Dueler เนี่ยจะเป็นการใช้งานทั่วไปครับไม่เน้นยาง performance ที่แบบว่าสูงหรือว่าไม่เน้นว่าเฮ้ยต้องเป็นยางแบบนุ่มเงียบนะครับแต่ว่าตัวนี้ของ Bridgestone HL 001รุ่นนี้ก็คือฉีกมาเลยฉีกมาก็คือเน้นในเรื่องของความนุ่มเงียบนะครับแล้วก็สมรรถนะที่ดีจริงๆ Bridgestone HL 001เนี่ยรุ่นนี้ออกมาได้สักพักแล้วแต่ว่าคิมเพิ่งนำมาแนะนำอีกทีหนึ่งเพราะว่าก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่อยู่รุ่นก่อนหน้านี้ก็จะเป็นรุ่น EP 850นะครับก็ HL 001เนี่ยก็มาทดแทนก็เพิ่งมาปีที่แล้วนั่นแหละครับไม่ได้นานมากก็เทคโนโลยีเนี่ยก็พัฒนาขึ้นมาเยอะพอสมควรจากรุ่น EP 850เนี่ยครับที่สำคัญของมันเนี่ยหนึ่งเลยแน่นอนครับเรื่องการยึดเกาะถนนที่ต้องดีนะครับโดยเฉพาะบนถนนเปียกนะครับตัว Bridgestone HL 001เนี่ยก็ใส่เทคโนโลยีหลายๆอย่างเข้ามาเทคโนโลยีแรกนะครับของ Bridgestone HL 001เนี่ยก็เป็นเรื่องของการออกแบบลายดอกยางครับลายดอกยางตัวนี้เนี่ยเป็นลายดอกยางที่บริเวณขอบเนี่ยโดยปกติจะเป็นเหลี่ยมๆใช่ไหมครับแต่ว่าลายดอกยางนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีการหักเหลี่ยมการที่หักเหลี่ยมขึ้นมาเนี่ยมันส่งผลดียังไงมันส่งผลดีทำให้การบิดตัวของดอกยางเนี่ยน้อยลงพอการบิดตัวของยางเนี่ยน้อยลงหมายความว่าอะไรบล็อกดอกยางพวกนี้เนี่ยสามารถสัมผัสกับพื้นถนนได้แนบสนิทเพิ่มมากขึ้นครับโดยเฉพาะเวลาถนนเปียกเนี่ยถ้าเพื่อนๆเนี่ยสังเกตดูเวลาถนนเปียกใช่ไหมครับถ้าเจอแรงปะทะเต็มๆการสัมผัสระหว่างหน้ายางกับพื้นถนนเนี่ยก็จะน้อยแต่พอสมมติว่าถ้าแบบหักเฉียงนะครับแบบลบเหลี่ยมทำให้น้ำไหลผ่านไปได้พอน้ำไหลผ่านไปได้เนื้อผิวสัมผัสของหน้ายางเนี่ยก็สามารถที่จะสัมผัสกับพื้นถนนได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีอย่างแรกในการลบเหลี่ยมมุมของลายดอกยางเนี่ยจะเป็นเรื่องการเกาะถนนบนถนนเปียกนะครับผมส่วนที่2นะครับเทคโนโลยีที่2เนี่ยเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเบลต์บริเวณหน้ายางตรงนี้นะครับตัวเบลต์ตัวนี้เนี่ยมันส่งผลยังไงถ้าเบลต์เราเนี่ยยิ่งขึงตึงเท่าไหร่ยิ่งแข็งแรงมากเท่าไหร่เนี่ยการสัมผัสของถนนกับหน้ายางเนี่ยก็จะทำได้เต็มหน้าเพิ่มมากขึ้นซึ่งตัวนี้ Bridgestone เนี่ยก็คือพัฒนาตัวเบลต์ตัวนี้ให้มันขึงตึงเพิ่มมากขึ้นแปลว่าอะไรครับแปลว่ายาง Bridgestone HL 001รุ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะเกาะถนนได้เต็มหน้าส่วนต่อมาก็คือพอมันกระจายน้ำหนักได้ทั้งหน้าแล้วเนี่ยหมายถึงว่าไม่มีจุดไหนจุดหนึ่งที่ทำงานหนักการสึกก็จะไม่ได้จุดเดียวการสึกเนี่ยก็จะเต็มหน้าพร้อมๆกันก็จะส่งผลให้เรื่องของอายุการใช้งานเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นส่วนต่อมา Bridgestone HL 001ตัวนี้เนี่ยความนุ่มเงียบเนี่ยเขาพัฒนาโดยบริเวณตรงแก้มยางครับแก้มยางตัวนี้จะใช้เทคโนโลยีชื่อ Reinforced Sidewall ครับจุดเด่นของมันคืออะไรธรรมดายางเนี่ยมีความนุ่มเงียบก็จริงส่วนใหญ่เนี่ยโยนตัวเยอะจะยวบใช่ไหมครับแต่ว่าด้วยเทคโนโลยีของ Bridgestone HL 001รุ่นนี้เนี่ยก็คือใช้เทคโนโลยี Reinforced Sidewall ตัวนี้เนี่ยโครงยางเนี่ยจะแข็งแรงนะครับการโยนตัวน้อยแต่ว่าเวลาสัมผัสกับพื้นผิวถนนที่ขรุขระเนี่ยไอโครงยางตัวนี้เนี่ยแหละครับจะเป็นตัวช่วยในการซึมซับแรงกระแทกครับทำให้การใช้งานเนี่ยเมื่อเราใช้งานจริงๆเนี่ยการสั่นสะเทือนเนี่ยจะน้อยลงก็อยากให้เพื่อนๆมั่นใจได้เลยว่าการที่เราจะเลือกยาง Bridgestone HL 001ที่จะเน้นประเภทนุ่มเงียบด้วยเนี่ยตัวแก้มตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยประทับใจแน่นอนครับเรื่องนุ่มก็ไปแล้วใช่ไหมครับต่อไปครับต้องเรื่องเสียงครับนุ่มแล้วถ้าไม่เงียบเนี่ยผมว่าเพื่อนๆเนี่ยก็อาจจะไม่ชอบกัน Bridgestone HL 001เนี่ยแน่นอนเขาก็ต้องพัฒนาเรื่องนี้ยางรถกระบะยางรถ SUV จะทำยังไงให้มันเสียงเงียบด้วยอย่างที่ผมเคยบอกไปว่าเสียงเงียบเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมาจากบริเวณไหล่ยางถ้ายิ่งไหล่ยางเนี่ยมีขนาดใหญ่เท่าไหร่ความถี่ของมันที่ส่งเสียงออกมาเนี่ยของแรงลมครับมันก็จะทำให้เสียงหอนดังเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
Bridgestone HL 001 รุ่นนี้ครับมีการไล่ระดับของบริเวณลายดอกยางบริเวณไหล่ยางตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ลมที่ผ่านช่องบริเวณไหล่ยางนี้ออกมาในรูปแบบความถี่หลายๆแบบพอแบบความถี่หลายๆแบบเสร็จปุ๊บมันทำหน้าที่ในการกลบกันครับพอมันกลบกันเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเสียงที่ทาง Bridgestone เนี่ยออกแบบลายดอกยางมาเนี่ยก็จะเป็นเสียงที่เงียบที่สุดอันนี้จริงๆมันเป็นคอนเซปต์ของการทำแพทเทิร์นลายดอกยางนะครับเป็นการทำยังไงก็ได้ให้เสียงทุกเสียงเนี่ยผสมผสานกันแล้วให้มันเสียงที่เงียบที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยการไล่ระดับของ Bridgestone HL 001 ตัวนี้เนี่ยก็ทำให้เสียงความถี่เนี่ยมันเงียบที่สุดนะครับผมแล้วเทคโนโลยีสุดท้ายนะครับของ Bridgestone HL 001 รุ่นนี้เนี่ยเนื้อยางก็เป็นคีย์หลักสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ย Bridgestone HL 001 รุ่นนี้เนี่ยออกมาก็ทำคอมเปาตัวใหม่คอมเปาตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยมันทำให้โมเลกุลเนี่ยของยางเนี่ยมันแน่นเพิ่มมากขึ้นการที่โมเลกุลเนี่ยมันแน่นเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับทำให้เนื้อยางเนี่ยมันก็มีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นพอเนื้อยางมีความแข็งแรงเนี่ยมันหมายถึงว่ายางเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเมื่อเกาะถนนไม่ว่าจะเป็นถนนแห้งหรือถนนเปียกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคีย์หลักอีกคีย์หนึ่งที่ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยประทับใจแต่ยังไม่หมดครับเนื้อยางที่ออกแบบมาเนี่ยมันพิเศษมากกว่านั้นโดยปกติเนื้อยางเนี่ยถ้ามีการควบแน่นมากๆเนี่ยการระบายความร้อนเนี่ยจะทำได้น้อยนะครับแต่ว่าเทคโนโลยีนาโนของทาง Bridgestone ออกมาเนี่ยการที่เนื้อยางเนี่ยโมเลกุลมันควบแน่นการระบายความร้อนเนี่ยมันทำได้ดีความร้อนเนี่ยจะทำให้ rolling resistance เนี่ยเยอะขึ้นจะมีความหนืดในการใช้งานเยอะขึ้นจะทำให้การใช้งานพลังงานเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเพราะว่ายางมีความหนืดขึ้นแต่ว่าเนื้อยางตัวนี้ที่เป็นรุ่นนาโนตัวนี้เนี่ยมันทำให้ระบายความร้อนได้ดีเนื้อยางเนี่ยไม่เก็บสะสมความร้อนทำให้ rolling resistance ของตัวยาง Bridgestone HL 001 รุ่นนี้เนี่ยมันน้อยลงการใช้พลังงานก็น้อยลงไปด้วยคงคอนเซปต์ของเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับก็จะเป็น5เทคโนโลยีหลักๆนะครับส่วนต่อมาก็คือเรื่องของ EU Label ของ Bridgestone HL 001 รุ่นนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับในเรื่องของการประหยัดพลังงานอันเนี้ยคิมต้องบอกเกริ่นก่อนว่ายาง Bridgestone HL 001 เนี่ยที่บอกว่าประหยัดพลังงานใช่ไหมครับเพราะว่า rolling resistance ต่ำใช่ไหมเนื่องจากเทคโนโลยีที่ช่วยระบายความร้อนของเนื้อยางแต่ว่าด้วยพื้นเพของยางรถกระบะอยู่แล้วเนี่ยทั้งเรื่องการรับน้ำหนักนะครับเรื่องความแข็งแรงในการเกาะถนนนะครับพวกนี้มันจะส่งผลให้ความสัมพันธ์ระหว่างการก่อถนนกับการประหยัดน้ำมันเนี่ยไม่สอดคล้องกันเพราะว่า Bridgestone HL 001 รุ่นนี้ไปโฟกัสในเรื่องของการก่อถนนที่เพิ่มมากขึ้นทำให้ตัวนี้เรื่องการประหยัดน้ำมันน่ะได้อยู่ที่เกรด E ครับส่วนต่อมานะครับของก็คือเรื่องระยะเบรกบนถนนเปียกก็อยู่ที่เกรด C เกรด C เนี่ยถ้าเทียบกันนะครับในสำหรับยางกระบะยางรถ SUV ก็ถือว่าทำได้ดีทีเดียวเลยนะครับเพราะว่าเทียบเท่ากับยาง PC ยางรถเก่งทั่วๆไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆเนี่ยใช้ยาง Bridgestone HL 001 เนี่ยเพื่อนๆมั่นใจได้เลยว่าคุณสมบัติมันไม่แตกต่างจากยาง PC ที่เน้นสมรรถนะสูงสุดท้ายเรื่องเสียงนะครับยางกระบะยาง SUV แน่นอนครับว่าเสียงเนี่ยมันเป็นคีย์หลักคีย์หนึ่งถ้าเราเอายาง Bridgestone HL 001 เนี่ยไปเทียบกับพวก Dueler 684 Dueler 840 ของ Bridgestone ด้วยกันเนี่ยแน่นอนครับตัวยาง HL 001 ตัวนี้เงียบกว่าแน่นอนแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานครับอยู่ที่2ขีดนะครับส่วนสุดท้ายก็เป็นส่วนของ Thai Bit Review นะครับ Bridgestone HL 001 รุ่นนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆมีอุปนิสัยในการขับขี่เร็วนะครับเร็วกับนุ่มเงียบเนี่ยจริงๆยางจะคนละประเภทกันแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้ยางที่ขับขี่ด้วยความเร็วดีต้องการความนุ่มเงียบด้วยของยางกระบะยาง SUV HL 001 ตัวนี้จะตอบโจทย์เพื่อนๆเพราะว่าในประเภทยางนุ่มเงียบเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยของยางกระบะ SUV เนี่ยจะมีการโยนตัวสูงแต่ว่ายาง Bridgestone HL 001 รุ่นนี้เนี่ยเวลาใช้งานจริงครับการเกาะถนนค่อนข้างดีกว่าเวลาวิ่งด้วยความเร็วบนทางตรงเนี่ยตัวนี้มีความนิ่งมากกว่ายางกลุ่มประเภทนุ่มเงียบทั่วๆไปแล้วก็ที่สำคัญเวลาเข้าโค้งเนี่ยยิ่งรถเราสูงใช่ไหมครับการโยนตัวเนี่ยก็ยิ่งเยอะขึ้นแต่ว่าการโยนตัวเนี่ยจะน้อยกว่ายางกลุ่มประเภทนุ่มเงียบทั่วๆไปแน่นอนการเกาะถนนขับขี่สนุกแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าเทียบกันแล้วระหว่างยางกระบะยาง SUV ทั่วไปกับยางประเภทนุ่มเงียบตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์ได้ดี Bridgestone HL 001 เนี่ยสำหรับคิมเนี่ยโดยภาพรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเกาะถนนที่ดีนะครับถ้าเพื่อนๆชอบสไตล์แบบขับเร็วนะครับแต่ว่าอยากได้นุ่มเงียบเนี่ยตอบโจทย์เรื่องราคาอยู่ในกลุ่มแบรนด์พรีเมียมอยู่แล้วราคาอาจจะสูงแต่ว่าเรื่องของสมรรถนะเรื่องของอายุการใช้งานพวกนี้โอเคคุณภาพเยี่ยมภาพรวมคิมให้ Bridgestone HL 001 อยู่ที่5คะแนนครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยอยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้กันดูว่าเฮ้ยเราอยากได้ยางประเภทนุ่มเงียบแต่อยากได้แบบแต่ว่าเราเป็นคนขับเร็วด้วยBridgestone HL 001 ตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนครับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามกันขอบคุณครับ